อยากออกเสียงภาษาอังกฤษชัดสะกดคำได้คุณจะต้องรู้จัก8คู่เสียงอักษรที่วางรูปปากเหมือนกันหมดเลยแต่ออกเสียงแตกต่างกันนะคะคู่เสียงแรกก็คือตัว F กับตัว V ออกเสียงกับวูตัว F นะคะออกเสียงที่ริมฝีปากส่วนตัว V ออกเสียงที่ลำคอนะคะทำให้ลำคอสั่นวูคู่เสียงที่2คือเสียงตัว K กับตัว G นะคะวางรูปปากเหมือนกันหมดเลยตัว K ออกเสียงลำคอไม่สั่นแต่ตัว G นะคะออกเสียงกะกะกะลำคอสั่นนะคะคู่เสียงที่3คือตัว P กับตัว B นะคะตัว P ออกเสียงที่ริมฝีปากออกเสียงว่าปะปะปะตัว B ก็วางรูปปากเหมือนกันหมดเลยแต่ดันเสียงออกมาที่ลำคอบะบะบะคู่เสียงต่อไปคือเสียงตัว S และเสียงตัว Z นะคะออกเสียงว่าดันลมผ่านไรฟันออกมาตัว Sส่วนเสียงตัว Z นะคะวางรูปปากเหมือนกันหมดเลยแต่ออกเสียงจากลำคอริมฝีปากจะสั่นด้วยค่ะคู่เสียงต่อไปคือเสียงตัว T กับตัว D นะคะเสียงตัว T ออกเสียงที่ริมฝีปากและปลายลิ้นออกเสียงไม่ใช่เถอะเถอะนะคะออกเสียงว่าส่วนเสียงตัว D ออกเสียงว่าดะดะดะลำคอสั่นด้วยค่ะคู่เสียงต่อไปนะคะคือเสียงตัว CH และเสียงตัว Jเสียงตัว CH ออกเสียงว่าออกเสียงจากริมฝีปากและปลายลิ้นนะคะส่วนเสียงตัว J วางรูปปากเหมือนกันหมดเลยออกเสียงสั่นที่ลำคอออกเสียงว่าเจเจเจและคู่เสียงที่7นะคะคือเสียงตัว TH เสียงหนักและ TH เสียงเบานะคะตัว TH เสียงเบาแลบลิ้นออกมาออกเสียงให้ลมผ่านตามไรฟันออกมาตามลิ้นนะคะออกเสียงว่าส่วนเสียง TH เสียงหนักวางรูปปากเหมือนกันหมดเลยแต่ดันเสียงออกมาจากลำคอออกเสียงว่าคู่เสียงสุดท้ายคือเสียงตัว SH กับเสียงตัว ZH นะคะเสียงตัว SH ออกเสียงว่าออกเสียงจากริมฝีปากและปลายลิ้นด้านหน้านะคะส่วนเสียงตัว ZH นะคะออกเสียงว่าลำคอสั่นค่ะเสียงตัว ZH นะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่า visionVision ไปฝึกฝนกันด้วยนะคะรักๆค่ะจักรจุนบ๊ายบาย